หนึ่งแล้วกันนะขอรับเสียงละมานพัดผ่านลมหนาวก็สองหนุ่มสาวตื่นจากหลับฝันพี่ชายต่างก่อนชุดเกียงน้องสาวรับมีกรีดยางเราชาวสวนยางเราก็ต้องไปตัดยางจักรยานพัดผ่านลมหนาวอบอุ่นลิ้นสาวกอดพี่เบากลมกลิ้งลมเพลือน้องสันราริลม